สำหรับใครที่ทำคลิปอัดเสียงแล้วมีเสียงกล้องเสียงสะท้อนเนี่ยมี2วิธีในการช่วยลดเสียงกล้องเสียงสะท้อนนะครับวิธีแรกเลยก็คือการเติมเฟอร์นิเจอร์เข้าไปในห้องเฟอร์นิเจอร์เหล่านั้นจะช่วยลดเสียงกล้องเสียงสะท้อนได้และถ้าใครไม่สะดวกที่จะเติมเฟอร์นิเจอร์เข้าไปในห้องนะครับผมแนะนำวิธีที่2นี่คือแผ่นโฟมสำหรับซับเสียงช่วยลดเสียงกล้องเสียงสะท้อนให้กับห้องเวลาที่เราอัดคลิปทำคลิปนะครับและตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการแต่งห้องเพิ่มให้เราด้วยนอกจากจะใช้แต่งห้องแล้ววัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟด้วยนะครับจะมีให้เลือกทั้งแบบ4เหลี่ยมและ6เหลี่ยมแบบนี้ด้านหลังของเขาเนี่ยมีกาวสำเร็จมาให้เราแกะออกและติดกับมุมห้องได้เลยใครสนใจไอเทมดีๆแบบนี้พิกัดด้านล่างเลยนะครับ